ครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะก็อย่างที่เราได้ฟังกันคือเราได้มีการประกาศที่จังหวัดเลยใช่ไหมครับ So as we have been hearing this morning, last Sabbath we had the chance to go and serve the Lord in Loei province. ผมดีใจนะครับที่พี่น้องของเรานั้นมีความกระตือรือร้นที่จะรับใช้พระเจ้า And I am very happy to see your zeal that you have in serving the Lord. เราได้นำหลักการสุขภาพนะครับที่เราได้เรียนรู้เนี่ยเอาไปแบ่งปันให้กับอีกหลายๆคนที่เขายังไม่รู้ That you were able to go and share these health principles with people that did not know them. ผมอยากจะรู้จังเลยว่าในที่นี่เวลามีใครเรียนจบหมอหรือพยาบาลบ้างไหมครับ So I want to ask you this morning, is there anybody here that has studied to be a doctor or a nurse? Can you please raise your hand? มีไหมครับผมรู้ว่ามีพี่หวานนะครับ Of course we have P1 แล้วก็เชอรี่ก็อีกหนึ่งคน and we have Cherry and Maricel คุณมาริเซลด้วยนะครับ and Shannon. อ๋อครับแต่ว่าเราก็มีผู้ที่มีความรู้ด้านสุขภาพอยู่พอสมควร So we do have people in our congregation that have a thorough knowledge of health. แต่อีกหลายๆคนนี้ไม่ได้เรียนจบหมอมาพยาบาลก็ไม่ได้จบ แต่ก็ไปแบ่งปันความรู้เรื่องสุขภาพได้ But many of us, of course, have not had the training as a doctor or a nurse, but nonetheless, we were still able to go and take part in this health expo. แปลกใจไหมครับว่าทำได้ยังไง Is that kind of strange to you to think about? no เราเชื่อว่านี่เป็นของประทานไหม Do you believe that this is a gift that God has given us? ครับผมเชื่อนะครับว่านี่เป็นของประทานและเป็นพระพรที่พระเจ้าให้กับเราทุกคนในการที่เราจะทำสิ่งนี้ได้ I believe that this is definitely a gift that God has given to us and a blessing that we are able to use to help others. และลองคิดดูนะครับเราเนี่ยสามารถจัดงานนิทรรศการหรือบูธต่างๆได้เหมือนกับบริษัทที่เขาจัดหางานได้จัดงานอย่างนี้เลยจัดอีเวนต์นะครับ We were able to put on this exhibit, this health expo, just like a professional company would do. ทั้งที่เราไม่ใช่มืออาชีพแต่เราก็ทำเหมือนกับเป็นมืออาชีพ Even though this is not our profession and this is not an official organization per se, we were still able to do it as something special. ในส่วนตัวนะครับผมเชื่อว่านี่คือพระพรของพระเจ้านะที่พระเจ้าประทานให้กับเราทุกๆคน I believe personally that this is a gift from God that He has given to us. แล้วก็เพราะเรานั้นต้องการที่จะรับใช้พระเจ้าด้วยความซื่อสัตย์ใช่ไหมครับ That we are able to serve God faithfully with. ครับแล้วก็เราจึงได้รับพระพรของพระเจ้าได้รับความรู้จากอาจจะเป็นจากผู้ที่รู้อยู่แล้วนะครับจากหนังสือของนางเอเลนจีไวท์จากพระคัมภีร์ We are able to gain knowledge from the Bible and from the writings of Ellen G. White that is able to help others. นะครับพระเจ้าจงอวยพรให้เรานั้นมีความสามารถในการที่จะทำงานด้านนี้ทั้งที่เราไม่ได้จบหมอหรือพยาบาลมา And thank God that He is able to give us this knowledge that we can use even though most of us are not doctors or nurses. ครับในวันนี้ผมมีคำพูดอยู่2คำนะฮะก็คือพรสวรรค์กับพรแสวง Today I want to share with you two different words meaning talent and gift or blessing. ครับซึ่งพรสวรรค์เนี่ยนะครับก็ดูเหมือนจะเป็นความสามารถที่มีมาตั้งแต่เกิด The word talent is like something an ability that we have been given that we have had since birth. เหมือนกับเป็นพรที่สวรรค์ให้มาเลยนะครับ It's like a gift from heaven that has been given to us. คือคนนั้นอาจจะไม่ต้องเรียนมากหรือไม่ต้องใช้ความพยายามมากก็สามารถทำในสิ่งนั้นได้อย่างคล่องแคล่ว If we have a talent for something, we don't need to spend a lot of time practicing or studying. We're just able to do it sort of naturally. ครับซึ่งแต่ละคนก็จะมีพรสวรรค์ที่ไม่เหมือนกัน Every person has different talents. ครับและพรสวรรค์บางครั้งก็จะเกี่ยวกับสังคมที่เราอยู่หรือสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ด้วย So there are talents in our different circles and environments. ครับอย่างเช่นผมยกตัวอย่างลูกสาวผมแล้วกัน I want to share an example of my daughter of Ton's daughter. ครับซึ่งลูกสาวผมนี่สามารถร้องเพลงได้ตรงคีย์โดยไม่เพี้ยน My daughter is able to sing in tune. ครับแม้แต่ว่าเขายังเป็นเด็กๆอยู่เขาไม่ได้ไปเรียนดนตรีที่ไหน She's just a small girl and she's never gone to study music anywhere. อายุแค่5 ขวบเอง She's only 5 years old. แต่ว่าที่ผมเชื่อว่าที่น้องเขาร้องได้ตรงคีย์และไม่เพี้ยนเพราะว่าเขาอยู่ในสังคมของโบสถ์
And I believe that the reason that she's able to sing like she is because she is in a church community. แล้วเขาก็ได้ยินการร้องเพลงอยู่ตลอด And she's able to practice singing a lot. ครับโดยไม่ต้องเรียนเขาก็สามารถร้องเพลงได้ถูกต้อง So even though she is not officially studying, she's still able to sing very well. ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นพรสวรรค์ได้อย่างหนึ่ง This is one example of a talent. แล้วก็มีอันหนึงคือพรแสวงคือเป็นสิ่งที่เราต้องแสวงหาด้วยตัวของเราเอง The other thing, the gift or the blessing that we seek is something that we are diligently seeking for. คือสิ่งนี้เราต้องใช้ความพยายามการฝึกฝนการเรียนรู้เพื่อที่จะได้ความสามารถนั้นมา It's something that we have to study for and put effort for and apply ourselves to receive. ครับมันก็อยู่ที่การใฝ่รู้ของท่านหรือความพยายามของท่านว่าท่านจะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ It doesn't matter how much ability or knowledge we have. We're all able to seek these things. มีเรื่องหนึ่งในพระคัมภีร์ที่คล้ายๆกับเรื่องนี้อยู่นะครับ There is a story in the Bible that helps to illustrate this. ก็อยู่ในมัทธิวบทที่25ข้อ14ถึง30 And it's in Matthew chapter 25, verses 14 through 30. แต่ผมขอเล่าเป็นเรื่องแล้วกันนะครับเพื่อประหยัดเวลา And I'm just going to tell the story. I'm not going to read all the verses. ครับคือพระเยซูได้เล่าว่าแผ่นดินสวรรค์เนี่ยเปรียบเหมือนกับผู้ชายคนหนึ่ง So Jesus tells the parable that the kingdom of heaven is like this man. ผู้ชายคนนี้กำลังเดินทางไปต่างประเทศที่ไกลแสนไกล And this man was going to take a trip to a far country. ก่อนที่เขาจะไปเนี่ยเขาเรียกทาสของเขามา But before he left on his journey, he called his servants, his slaves, to come to him. แล้วเขาก็ฝากทรัพย์สินของเขาเนี่ยให้ทาสนั้นดูแล And he gave his possessions to these servants of his. ผู้ชายคนนี้ที่เดินทางไปต่างประเทศนะครับเปรียบเหมือนกับพระเยซูคริสต์ In the parable, the man that was traveling to a far country is a symbol of Jesus. นะครับพระเยซูคริสต์นั้นได้เดินทางไปแสนไกลเพื่อไปรับตำแหน่งกษัตริย์บนแผ่นดินสวรรค์ Jesus, of course, had to go to heaven to receive a kingdom from his Father. ครับแต่ในหนังสือลูกาบทที่19ข้อ2เนี่ยได้เปรียบเปรยชายผู้นั้นว่าเป็นชายเชื้อเจ้าหรือเป็นชายเชื้อกษัตริย์นี่แหละครับ In Luke chapter 19, verse 12, it tells us that this is a king. ครับเดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับว่าก่อนที่จะเดินทางเนี่ยเขาฝากทรัพย์สินของเขาไว้ให้กับทาสอยู่3คน So before this king took his journey into a far country, he gave his treasure, his possessions to these 3 servants of his. ก็เหมือนกับตลอด3ปีครึ่งที่พระเยซูทำภารกิจบนโลกนี้ให้สาวกได้เห็นว่าภารกิจของพระองค์คืออะไร When Jesus was in this world, he spent 3.5 years doing public ministry. His disciples were able during that time to see what his work was like. ครับและก่อนที่พระเยซูจะขึ้นสวรรค์พระเยซูก็ได้ฝากลูกแกะของพระองค์ทั้งหมดบนโลกนี้ให้กับสาวกของพระองค์ And before Jesus returned to heaven, he entrusted his disciples with his church, with his mission. เราก็เปรียบเหมือนทาสทั้งหมดนั่นแหละครับ And we are like these 3 servants in the parable. คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าชายคนนั้นเนี่ยเขาแบ่งทรัพย์สินให้กับ3คนนั้นอย่างไรนะครับ So how did this king divide his treasure with these 3 servants? ทาสคนแรกนะครับได้เงินไปทั้งหมด5ตะลัน The first servant received 5 talents from this master. คนที่2ได้2ตะลัน The second servant received 2 talents from และ the อีกคนหนึ่ง master. ได้แค่ตะลันเดียว And the third servant received just 1 talent. คือชายคนนั้นเขาก็แบ่งตะลันให้กับทาสของเขาตามความสามารถของแต่ละคน The master distributed the talents according to the ability of his servants. คราวนี้เราก็จะมาดูว่าทาสแต่ละคนเนี่ยเมื่อได้รับตะลันแล้วเขาจะเอาไปทำอะไรกัน So when the servants received the talents, what were they to do with them? ทาสคนที่ได้รับ5ตะลันเนี่ยนะครับเขาเอาเงิน5ตะลันที่ได้จากนายเนี่ยเอาไปลงทุนทำมาค้าขายทันทีเลย The one that received the 5 talents immediately went and invested these talents. แล้วเขาได้เงินกลับมาอีก5ตะลัน And he was able to gain 5 more talents. ตอนนี้5บวก5เป็น10แล้วนะครับ So he now had a total of 10 talents. เรามาดูคนที่2นะครับคนที่2ที่ได้2ตะลัน And the servant that received the 2 talents,
คนที่สองเนี่ยก็เอาไปลงทุนทำธุรกิจเหมือนกัน And he also went and invested these 2 talents in a business of his. แล้วเขาก็ได้กลับมาอีก2ตะลัน2บวก2ก็กลายเป็น4 And he was able to receive 2 more talents, so he now had 4 talents. แต่ว่าทาสที่ได้แค่ตะลันเดียวเนี่ย But the servant that had only 1 talent, เขาเอาเงินไปฝังดินไว้ he went and he dug a hole and he buried his talent in the ground. แล้วคราวนี้เมื่อนายกลับมา And then when the master returned, นะครับนายก็เรียกทาสทั้งหมดมา he called his 3 servants to come back to him. แล้วก็มาดูซิว่าอ้าวเงินของเราที่เราให้เจ้านี้เป็นยังไงบ้าง And he wanted to see how his money had increased while he was gone. ทาสคนแรกก็บอกว่าโอ้นายเจ้านายผมเอาเงิน5ตะลันเนี่ยไปลงทุนแล้วก็ได้กลับมาอีก5ตะลันตอนนี้มี10ตะลันเจ้านายจงรับไปเถิด And the first servant that had the 5 talents said, "Oh master, you gave me 5 talents and I went and I invested these 5 talents and I now have 10 talents. Here they are." แล้วคราวนี้ก็มาถึงคนที่2คนที่ได้2ตะลันคนที่2ได้2ตะลันก็บอกว่าเจ้านายครับผมเอาเงินไป2ตะลันของเจ้านายเนี่ยไปลงทุนได้มาอีก2ตะลันมี4ตะลันเจ้านายรับไปเถิด And the servant that had received the 2 talents told the master, he said, "You gave me 2 talents. I went and invested these 2 talents and now I have 4. Here they are." แล้วเจ้านายก็ชมทั้ง2คน And the master was very pleased and very proud of these 2 faithful servants. ในมัทธิวบทที่25ข้อ21ได้เจ้านายได้ชมว่า In- ดีมากเจ้าเป็นทาสที่ดีและสัตย์ซื่อเจ้าดูแลของเล็กน้อยที่เราฝากไว้อย่างซื่อสัตย์เราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของที่มากขึ้นอีกมาร่วมยินดีกับเราเถิด In Matthew chapter 25, verse 21, it says, "His master replied, 'Well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness.'" นะครับบางครั้งเราจะรู้สึกว่าเงินตะลันนี่มันน้อยไปหรือเปล่าเนาะ Sometimes we may think, "Oh, the talent that we have been given is very small, very insignificant." ครับบางทีเราว่า5ตะลันนี่มันเหมือน5บาทหรือเปล่า We may think, what was the 5 talents that this master, this servant gave, was it just 5 baht? จริงๆเท่าที่ผมศึกษามานะครับ1ตะลันก็คือค่าจ้างของคนทำงาน19 ปี And I did some research and I found out that back in Bible times it would take about 19 years for a person to increase 5 to get 5 talents. เราลองคิดดูสมมติมาตรฐานคนไทยเราขั้นต่ำ15,000ใช่ไหมต่อเดือนนะเดือนละ15,000 So if this were to be put into terms here in Thailand, it would be like about 15,000 baht per month. แล้ว1ปี1ปีเราตีว่า200,000แล้วกันเลขง่ายๆดี In 1 year you would have 200,000 baht. 19 ปีลองเอา2ไปคูณ19ดูเท่าไหร่ After 19 years you would have how much if you were increasing 200,000 baht ผม every คิด year? เลขไม่เก่งใครคิดเลขเก่งบ้างอ่ะ Is anyone that is able 2คูณ to 19ได้เท่าไหร่ calculate นะ that? So it's 200,000 ประมาณ times 19. 308,000หรือเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ใช่มั้ง3ล้านเนาะ3,800,000 So over 3,800,000 baht roughly. อันนี้คือ1ตะลันนะฮะ1ตะลันเท่านั้น That's just 3,800,000 that's just one talent. ผมยังไม่เคยมีเงินล้านเลยในชีวิตนี้ I've never had that much money in my life. ผมเคยจับเงินล้านครั้งเดียวตอนไปถอนเงินออกของโรงเรียนออกมา I have been experienced touching the Oh, million okay. I've experienced, touching that much, but I have to go and deposit it in the bank for the school. มันเป็นเงินโรงเรียนแต่ผมไม่มีโอกาสได้มีเงินล้านกับเขาในชีวิตนี้ But I've never had the chance to have that much money personally. แต่5ตะลันนะฮะก็คือ3,800,000เนี่ยคูณไปด้วย5อีก So the 5 talents would be taking the 3,800,000 and then timesing it by 5. ผมคิดว่าเกือบ20ล้านได้อะ It would be close to 20 million baht. โอ้โห20ล้านนี้เป็นเศรษฐีแล้วถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ย If you have 20 million baht, then you are quite wealthy in Thailand. ครับเพราะฉะนั้นนะครับก็เป็นเงินที่เยอะมากที่เจ้านายได้มอบให้กับคนทาสเหล่านั้น So we can see that the talent, the money that this master gave his servants, it was actually a significant
sum of money. ครับแล้วทาสคนที่ได้รับ1ตะลันก็เอาไปฝังดินไว้ใช่ไหม But the servant that received just the one talent, he went and he buried that talent in the ground. ลองคิดดูนะครับว่าเรามีเงินอยู่ทั้งหมด3,800,000แล้วเราไปขุดดินฝังเอาไว้ So think about if you had 3,800,000 baht. Would you go and dig a hole and put that money in the hole? โอ้เป็นผมคงไม่ท If that were me, I certainly would not do that. ำ ครับแล้วเมื่อเจ้านายถามนะครับเขาก็ตอบเจ้านายไปว่า So when the master asked him, what did you do with the talent that I gave you? ในแมทธิวบทที่25ข้อ24ถึง25นะฮะ In Matthew chapter 25, verse 24, ถ้าคนนี้บอกว่านายท่านข้าพเจ้ารู้ว่าท่านเป็นคนดีเป็นคนชอบเรียกร้องจากคนอื่นเมื่อกี้ผมอ่านผิดนะเป็นคนที่ชอบเรียกร้องจากคนอื่นท่านเก็บเกี่ยวสิ่งที่ท่านไม่ได้หว่านและเก็บรวบรวมสิ่งที่ท่านไม่ได้ลงทุนลงแรงข้าพเจ้าก็เลยกลัวและเอาเงินของท่านไปฝังดินไว้นี่ไงครับเงินของท่าน So verse 24, it says, Then the man who had received the one talent came. Master, he said, I knew that you are a hard man, harvesting where you have not sown, and gathering where you have not scattered seed. So I was afraid and went out and hid your talent in the ground. See, here is what belongs to you. โอ้ไปว่าเจ้านายไม่พอเอาเงินอาจจะเปื้อนดินไปด้วย เจ้านาย So he went and he gave this money from the ground to the master. แล้วก็เขาเนี่ยก็ไม่ได้เอาเงินไปฝากธนาคารเพื่อที่จะได้ดอกเบี้ยด้วยซ้ำ He did not put the money into a bank to accumulate interest. จริงๆเนี่ยถ้าเราเอาเงินเก็บไว้โดยไม่ได้ฝากดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้ฝากธนาคารเนี่ยถือว่าเราเสียผลประโยชน์นะครับ If you just sit on money and don't put it in a bank or invest it, you are actually losing money. เรารู้จักคำว่าภาษีมูลค่าเพิ่มไหมครับ Because taxes and cost of living increases. เพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยโดยเฉลี่ยนะภาษีมูลค่าเพิ่มจะเพิ่มทุกๆ 3% ต่อปี If you look at Thailand, I believe the taxes here they increase about 3% every year. ครับแล้วก็เขาเรียกว่าไงจริงๆเราไปฝากเงินในธนาคารใช่ไหมธนาคารให้เราแค่เท่าไหร่เองอย่างมากก็ 1% เนาะอย่างมากก็ 1% นะ If you look at the interest rate in banks, if you put your money into a bank in Thailand, you will get at the most maybe 1% in interest. 1% นี่ถือว่าเยอะแล้วเนาะพี่นกเนาะบางที่นี่0 กว่าๆนะต่ำๆเลยใช่ไหม But usually it's less than 1% that you get in interest. ครับเราลองคิดดูสิว่าขนาดฝากธนาคารนั้นเรายังเสียผลประโยชน์เลยเพราะว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันสูงกว่ากันได้ดอกเบี้ยในธนาคารสิ So even if you just put the one talent that he had in a bank, it would receive interest, but you'd still be losing money because the taxes and cost of living is going up while the interest is not matching that. เพราะฉะนั้นสมัยนี้จึงมีเขาเรียกว่ากองทุนอะไรต่างๆที่อาจจะมีความเสี่ยงบ้างแต่ว่าจะได้กำไรค่อนข้างที่จะดีกว่า So these people at that time would they would look for ways to increase their wealth. ครับและดังนั้นเนี่ยนะเจ้านายก็จึงต่อว่าทาสคนนั้นไปบอกว่าเป็นทาสชั่วและขี้เกียจ So the master, when he heard what this servant had done, said that he was a wicked and evil and lazy servant. และนายของทาสคนนี้ก็ยึดเงิน1ตะลันนั้นไปแล้วเอาไปให้ทาสคนที่ขยัน And the master took the one talent from this lazy servant and gave it to the one who had the 10 talents. เพราะนั้นนายก็แล้วก็มีคำอธิบายว่าทุกคนที่มีอยู่แล้วจะได้รับมากขึ้นและเขาจะมีอย่างเหลือเฟือแต่คนที่ไม่มีแม้แต่สิ่งที่เขามีอยู่ไม่มากก็จะถูกเอาไปอันนี้ในมัทธิวบทที่25ข้อที่20น่าจะ26หรือ29เนี่ยนะฮะ Okay, so in Matthew chapter 25 verse 21, the master says, "For everyone who has will be given more, and he will have an abundance. Whoever does not have, even what he has will be taken from him." พี่น้องครับผมเชื่อนะครับว่าทุกวันนี้ที่เรานั่งอยู่ที่เนี่ยเราทุกคนมีตะลันที่พระเจ้าให้มา So brothers and sisters, I believe that every one of you that are sitting here this morning, you all have been given a talent or talents. นะฮะซึ่งตะลันที่พระเจ้าให้เรามาเนี่ยอาจจะเป็นในรูปแบบที่ต่างๆกัน
The talents that God has given, they vary from person to person. บางคนอาจจะเป็นตะลันในเรื่องของภาษา Some people may have a talent for language. มีสติปัญญาที่ดี Some may have a lot of knowledge or wisdom. อาจจะมีสุขภาพที่ดีหรือมีพละกำลังที่มาก Or they may have very good health or lots of energy. หรืออาจจะเป็นดนตรีหรืออาจจะเป็นการเงินก็ได้ Or they may be a good musician, or they may be very good at dealing with finances. ครับและของประธานนั้นก็ยังมีอีกอันหนึ่งก็คือของประธานฝ่ายจิตวิญญาณ But there are also other gifts, and those are the gifts of the Spirit. นะเราดูในโรมบทที่12ข้อ6ถึง8ด้วยกันนะครับ If you look at the book of Romans, chapter 12, verses 6 through 8, ผมอ่านให้ฟังนะครับและทุกคนมีของประทานที่ต่างกัน ตามพระคุณที่ได้ประทานแก่เราคือ ถ้าเป็นการเผยพระวจนะก็จงเผยตามกำลังความเชื่อ ถ้าเป็นการปฏิบัติก็จงปฏิบัติ ถ้าเป็นการสั่งสอนก็จงสั่งสอน ถ้าเป็นการเตือนสติก็จงเตือนสติ ถ้าเป็นการบริจาคก็จงบริจาคด้วยใจกว้างขวางผู้ที่ครอบครองก็จงครอบครองด้วยเอาใจใส่ ผู้ที่แสดงความเมตตาก็จงแสดงด้วยใจยินดี So Romans chapter 12, verses 6 through 8, it says, "We have different gifts according to the grace given us. If a man's gift is prophesying, let him use it in proportion to his faith. If it is serving, let him serve. If it is teaching, let him teach. If it is encouraging, let him encourage. If it is in contributing to the needs of others, let him give generously. If it is leadership, let him govern diligently. If it is showing mercy, let him do it cheerfully." ในที่นี้ก็จำแนกได้นะครับว่าของประธานทางฝ่ายจิตวิญญาณก็มีการพยากรณ์การรับใช้การสอนการหนุนกำลังใจการให้ความเป็นผู้นำแล้วก็ความเมตตา So we see from these verses that the gifts of the Spirit are the gift of prophecy, service, teaching, encouragement, giving to the needs of others, leadership, and showing mercy. เดี๋ยวเรามาดูอีกข้อหนึ่งนะครับของประธานทางฝ่ายจิตวิญญาณใน1โครินธ์บทที่12ข้อ4ถึง11 I also want to look at 1 Corinthians chapter 12, verses 4 through 11. เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับของประธานนั้นมีต่างๆกันแต่มีพระวิญญาณองค์เดียวกันงานรับใช้มีต่างๆกันแต่มีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวกันกิจกรรมมีต่างๆกันแต่มีพระเจ้าองค์เดียวกันเป็นเหตุแห่งกิจกรรมนั้นๆในทุกคนการสำแดงของพระวิญญาณนั้นมีแก่ทุกคนเพื่อประโยชน์ร่วมกันพระเจ้าทรงโปรดประทานโดยทางพระวิญญาณให้คนหนึ่งมีถ้อยคำประกอบด้วยสติปัญญาและให้อีกคนหนึ่งมีถ้อยคำอันประกอบด้วยความรู้แต่เป็นวิญญาณองค์เดียวกันและให้อีกคนหนึ่งมีความเชื่อแต่เป็นพระวิญญาณองค์เดียวกันและให้อีกคนหนึ่งมีความสามารถรักษาคนป่วยได้แต่เป็นวิญญาณองค์เดียวกันและให้อีกคนหนึ่งทำการอิทธิฤทธิ์ต่างๆและให้อีกคนหนึ่งเผยพระวจนะได้และให้อีกคนหนึ่งรู้จักสังเกตวิญญาณต่างๆและให้อีกคนหนึ่งพูดภาษาแปลกๆและให้อีกคนหนึ่งแปลภาษานั้นๆได้สิ่งสารพัดนี้พระวิญญาณองค์เดียวกันทรงบันดาลและประทานแก่คนแต่ละคนตามชอบพระทัยพระองค์ Okay, so 1 Corinthians chapter 12, verses 4 through 11, the Bible says, "There are different kinds of gifts, but the same Spirit. There are different kinds of service, but the same Lord. There are different kinds of working, but the same God works all of them in all men. Now to each one the manifestation of the Spirit is given for the common good. To one there is given through the Spirit the message of wisdom, to another the message of knowledge, by means of the same Spirit, to another faith by the same Spirit, to another gifts of healing by that one Spirit, to another miraculous powers, to another prophecy, to another distinguishing between spirits, to another speaking in different kinds of tongues, and to still another the interpretation of tongues. All these are the work of one and the same Spirit, and He gives them to each one just as He determines." ครับพี่น้องครับด้วยพระเจ้าองค์เดียวของเรานี่แหละครับที่เป็นผู้ที่ประทานความสามารถและก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เราสามารถทำสิ่งต่างๆได้ So it is God that determines who gets what gifts, and it is the Spirit
that works in that เราเห็นไหม process. ครับในโบสถ์เราเนี่ยเราจึงมีหน้าที่ที่แตกต่างกันเพื่อให้โบสถ์นั้นเป็นหนึ่งเดียว You can see this in our church that we have different members, they have different responsibilities, but we are still one church. เราไม่ได้มีความสามารถเพียงแค่อย่างเดียวถ้าทุกคนมาเทศบนนี้หมดแล้วใครจะนั่งฟังเราไม่ได้มีความสามารถอย่างเดียวถ้าสมมติทุกคนสามารถขึ้นมาเทศได้หมดแล้วใครจะฟัง Okay. If everybody had the gift of preaching, then who would listen? ใช่ไหมครับถ้าทุกคนมาเล่นดนตรีหมดแล้วด้านอื่นไปไหนหมดล่ะ So if everybody could play music, then what would happen to the other offices of the church? ดูจากสมาชิกทั้งโบสถ์นี้เครื่องดนตรียังไม่พอเลย And everybody would be up here playing music. ครับก็เพราะฉะนั้นเราจึงมีความสามารถที่แตกต่างกันเพื่อที่จะได้ช่วยให้โบสถ์สามารถดำเนินกิจกรรมต่อไปได้ So we have been given different gifts, different abilities for the building up of the church. บางคนก็อาจจะมีความสามารถมากกว่าหนึ่งอย่างอาจจะมี 2-3 อย่างก็แล้วแต่ที่พระเจ้าจะให้ Some people have more than one talent, one gift. แต่เมื่อเราได้รับพระพรนั้นเราจะจัดการกับพระพรที่พระเจ้าให้อย่างไร When we receive, though, a gift from God, a blessing from God, we need to then use that. เราจะเอาของที่พระเจ้าให้เรามานั้นไปขุดดินฝังไว้หรือเปล่าหรือไม่ทำอะไรกับมันเลย Should we bury that gift in the ground? หรือว่าเราจะเอาของประทานที่พระเจ้าให้เรามาเนี่ยไปใช้กับงานของพระเจ้า But we need to take and use that gift in the service of God. ผมเชื่อนะครับว่าการที่เราได้เอาของประทานไปใช้เนี่ยมันจะทำให้เรานั้นเก่งยิ่งขึ้น I believe that as we faithfully use the talents and the gifts that God has given us, we will improve. We will get better. เพียงแค่เรามีใจที่อยากจะรับใช้เนี่ยแล้วเราก็ใช้ของประทานของพระเจ้าให้เต็มที่เนี่ยเราก็จะได้พัฒนามากขึ้นและก็มีประโยชน์มากขึ้น And I believe that as we use those gifts in God's service, we will have more of a desire to serve God, and we will also grow as individuals. มันก็เหมือนตะลันที่เราเอาไปลงทุนแล้วเราก็ได้ตะลันเพิ่มมามากขึ้นอีกเท่าตัว Just like in the parable, the servants that invested and used their talents, they were able to increase their talents. แต่ถ้าเรามีความสามารถแล้วเราไม่ใช้มันเลยล่ะ But if we have a talent and we don't use it at all, มันก็จะลืมใช่ไหมครับ we are going to forget. แล้วมันก็จะใช้เริ่มจะไม่ค่อยได้แล้ว And we will not be able to use it well. และสุดท้ายก็ใช้ไม่ได้เลย And eventually we will not be able to use it at all. ผมเคยได้ยินเรื่องหนึ่ง I once heard a story. มีคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาอยากจะเก็บตาของเขาไว้ข้างหนึ่งเอาไว้ใช้ตอนแก่ This person that wanted to take his eye and to keep his eye to use when he get old to save it so he could use it when he was older. ครับเขาก็เลยบอกว่าต่อไปนี้เขาจะปิดตาไว้ข้างหนึ่งแล้วเขาจะไม่ใช้งานมันเลย And he was going to shut his eye and not use it on one side. เขาจะใช้ตาอยู่ข้างเดียวนี่แหละ And จนกว่า he was จนกว่ามันจะมองไม่เห็นแล้วมันจะเสื่อมสภาพ He was only going to use one eye. แล้ววันหนึ่งพอเขาแก่ตัวลงเขาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่ฉันจะใช้ตาข้างนี้ And one day he said, "Is it time where I can start using this eye again?" เมื่อเขาเปิดตามาปุ๊บมองไม่เห็นครับ And when he opened that eye, he was not able to see out of it at all. อันนั้นก็คือมันไม่ได้ใช้ประโยชน์มันก็จะถดถอยลงนะครับ Because when you don't use it, you lose it. เหมือนกับคนที่เล่นเวทเนาะเล่นเวทก็คือการที่เราต้องใช้กล้ามเนื้อส่วนนั้นเพื่อให้มันเพิ่มมากขึ้นใช่ไหม Like a person that lifts weight, they have to lift weight to build muscle. แต่ถ้าเราลองนอนอยู่เฉยๆแล้วไม่ทำอะไรเลยบอกกล้ามเนื้อจงโตขึ้นแล้วก็กินอย่างเดียว But if you don't lift weights, if you don't continue, if you just sleep and eat, มันโตขึ้นมันโตอยู่ตรงนี้ you're only going to grow here. แต่กล้ามเนื้อที่อยู่ข้างในมันรีบลง And your muscle is going to โตแค่ไข atrophy. มันนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอยากให้เราเนี่ยนำของประทานที่เรามีหรือความสามารถที่เรามีใช้ในงานให้กับพระเจ้าอย่างซื่อสัตย์ So I want to encourage all of you to use the gifts that you have been given faithfully in the service of God. แล้วผมเชื่อว่านะครับเมื่อเวลาพระเจ้าเสด็จกลับมา So that when God returns, พระเจ้าก็จะบอกกับเรานะครับว่าเรานั้นเป็นทาสที่ดีและซื่อสัตย์ so that God, He can say to you, "Well done, good and faithful servant." แล้วก็พระเจ้าก็จะให้เราดูแลของที่มากยิ่งกว่านั้นอีก And He will give us even more to be in charge of. แล้วสิ่งที่เรากำลังดูแลอยู่นะครับอาจจะเป็นลูกแกะของพระองค์ก็ได้ The talent that God has given us, we're to take care of it, may be
It may be his church, the people in his church. บางครั้งในวันนี้เราอาจจะมีลูกแกะของพระองค์เพียงแค่นิดหน่อย Maybe today there is just a few people in the church. แต่ถ้าเราบริหารพระพรของพระเจ้าอย่างซื่อสัตย์เราจะมีลูกแกะที่เพิ่มขึ้น But if we are faithful in using the gifts that we have been given to take care of the church, it will increase. และหลายคนที่ยังไม่ทราบตารางของตัวเองหรือยังไม่ทราบสิ่งที่พระพรที่ตัวเองมีนะครับให้เราลองอธิษฐานขอพระเจ้าดู Maybe you don't know, what is the gift that God has given me? I want to encourage you to pray. บางสิ่งบางอย่างถ้าเราตั้งเป้าว่าเราอยากจะทำสิ่งนี้เพื่อเจ้าเรามีใจร้อนรนเนี่ยเราสามารถไปฝึกสิ่งนั้นได้ Maybe you have a desire to serve in a certain way, and God can give you that passion to apply yourself to developing that particular skill. เหมือนถ้าชาวต่างชาติของเราถ้าอยากจะมีใจที่อยากจะพูดภาษาไทยแล้วก็ทำความเข้าใจกับคนไทยมากขึ้นท่านก็เรียนภาษาไทยด้วยความตั้งใจและพระเจ้าจะอวยพระพรให้ When we look at, for example, people that move to Thailand from different countries that have a desire to speak Thai, they want to understand, so they apply themselves to learning the Thai language. ครับทุกวันนี้ผมก็ยังคิดถึงโซอี้อยู่นะครับ I think about our teacher Zoe. นะครับตอนมาใหม่ๆโซอี้ก็พูดภาษาไทยไม่ได้ She was an SM that came last year. When she first came, she was not able to speak Thai at all. นะโซอี้เขามีความตั้งใจมากที่อยากจะพูดภาษาไทยกับเยาวชน But กับทุกๆคน she had the strong desire to want to speak Thai with the young people in our church. เขารู้ว่าภาษานั้นมีความสำคัญในการทำภารกิจ She knew that the language is something very important for the mission. แล้วเขาก็มีระเบียบมากในการที่จะเรียนภาษาไทยด้วยความตั้งใจ And so she had a system of studying Thai very earnestly, very diligently. ครับและสุดท้ายเนี่ยเขาสามารถพูดภาษาไทยกับนักเรียนได้ทั้งในคลาสแล้วก็กับเด็กเยาวชนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ And eventually she was able to speak Thai with the young people and also her students who weren't able to speak English at all. ผมได้เห็นของประทานของพระเจ้าที่ได้ให้กับโซอี้เนื่องจากความพยายามและความตั้งใจของโซอี้ And I was able to see that God was able to bless her and give her that gift because she applied herself to learning. และสุดท้ายนี้นะฮะผมอยากจะย้ำว่าเราทุกคนนั้นมีของประทานที่วิเศษอย่างหนึ่ง I want to close by saying that we have all been given a very special gift. เรามีของประทานที่วิเศษนั่นก็คือพระเยซูคริสต์ And that gift, of course, is Jesus Christ. เรามีความจริง We have the truth. เรามีข่าวสารในความรอด We have the knowledge of salvation. เราจะไม่เก็บของประทานนี้ไว้กับตัวเรา We should not, keep that gift to ourselves. เราจะไม่ฝังไว้ในดิน We should not bury it in a hole. แต่เราจะเอาของประทานนี้ไปบอกให้ชาวโลกได้รู้ We should take this gift and share it with the world. และเราจะไม่ขี้เกียจในการที่จะแบ่งปันพระพรและความรอดนั้นให้กับชาวโลก We should not be lazy and not share. นะครับแล้ววันนั้นขอให้พระเจ้าเมื่อพระเยซูกลับมาขอให้พระเยซูพูดอย่างนี้กับเรา So that when Jesus comes back, he can say to us, ดีมากเจ้าเป็นทาสที่ดีและซื่อสัตย์เจ้าดูแลของเล็กน้อยที่เราฝากไว้อย่างซื่อสัตย์เราจะตั้งให้เจ้าดูแลของที่มากยิ่งขึ้นอีกร่วมยินดีกับเราเถิด Well done, good and faithful servant. You've been faithful in that which is least. I will now give you more. ครับขอพระเจ้าทรงอวยพรนะครับ So may God bless you all. ให้เราอธิษฐานร่วมกันนะครับ Let's pray together. สาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สิทธิ์อยู่บนสวรรค์ Our Father who is in heaven, เราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ประทานพระพรให้กับเรา Lord, we thank you that you have given gifts to us ให้เรานั้นมีความสามารถในการที่จะรับใช้พระองค์ในด้านต่าง so that, Lord, we are able to serve you in various capacities. ๆ ในวันนี้ขอให้เราตั้งใจที่จะใช้พระพรที่พระองค์ให้นั้นทำงานให้กับพระองค์ Lord, today we want to be diligent to use those gifts in your service. ให้เรานั้นได้นำของประทานที่พระองค์ให้นั้นไปช่วยชาวโลก Lord, help us to use these gifts to help the people in this world. ให้ชาวโลกนั้นได้รู้จักพระองค์มากยิ่งขึ้น So that more and more people, Lord, can come to know you. เพราะนั้นเราจึงขอสติปัญญาในการที่เราจะได้รู้ว่าเราจะได้ใช้พระพรนั้นอย่างไร
Lord, please give us wisdom to know how to use the gifts that you have given to us. เราอธิษฐานในนามพระเยซู We pray this in Jesus' name. Amen. Amen.